สวัสดีครับผมพามาดูหมอนทองนี่โอ้ยหลายรุ่นเหลือเกินพี่ไม่ว่างเวลาเพราะพี่ต้องทำงานคนอื่นเขาเฟล็กเงินแต่พี่เป็นหนี้ปานพี่อยากจะมีเงินก็ต้องทะเยอทะยานพี่ไม่ใช่นักเลงแล้วก็ไม่ใช่อันตรพานนะพาสกีรถไทยลงไปกันลิ้วเจ นี่น่าจะใหญ่สุดแล้วอับดุลลาซิกอารามได้จองไปลูกละ2 ล้านนี่ลูกนี้นะครับอับดุลลาซิกแห่งเมืองอาหรับโอเค thank you ขอบคุณมาก